ายตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ยังล่ะทำกับผมยายต้องมีเป้าหมายนะปีนี้เอารถสปอร์ตสักคันไหมล่ะยายชอบแบบไหนโรลส์รอยซ์ปอร์เช่หรือแลมโบกินียายชอบคูโบต้าไออาปาเช่บิกินี่อะไรยายไม่รู้จักหรอกได้เลยสบายมากทำกับผมเลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรสรุปยายเปิดบินเลยไหมครับใจเย็นข่าวก็ออกกันรึมธุรกิจของเองมันแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมอันนี้พ่อโซ่แม่โซ่เลยครับแต่ไม่ต้องห่วงผมถวายผมบวงสรวงเทวดาอารักษ์ไว้หมดแล้วไม่มีใครเล่นเราได้แน่นอนเทวดาคุ้มครองเทวดาองค์ไหนจะคุ้มครองคนชั่ววะถ้าเป็นเทวดาก็ต้องคุ้มครองคนดี